สำหรับคนที่ไม่มีจักรวันนี้เรามาเย็บมือกันค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ครูโบจะมาสอนทำหน้ากากอนามัยนะคะเป็นหน้ากากอนามัยเย็บมือไม่ต้องง้อจักรมีลวดแล้วก็มีช่องใส่แผ่นกรองทำได้ง่ายๆไม่ต้องใช้แพทเทิร์นเรามาดูกันเลยค่ะเริ่มจากตัดผ้า38 คูณ 20 เซนติเมตรเรามาเริ่มเย็บริมกันเลย
ยังไม่เสร็จนะคะยังเหลือวิธีใส่ลวดหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปนะคะ